สวัสดีครับพบกับช่องเออีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับชวนทำนะครับราวกันตกนะมาชวนทำราวกันตกครับนะก็คือว่าเรื่องของเรื่องนะครับด้านขอบด้านนอกนะครับมันค่อนข้างจะค่อนข้างสูงนะครับนะเป็นชั้นลอยชั้นหนึ่งเลยนะครับนะคันจะไม่ทำราวกระตกก็มันดูหวัดเสียวนิดนึงนะครับแต่ว่าจะทำถี่มากก็ดูมันจะเกะกะนะครับนะก็เลยไม่ได้ปกติแล้วก็ไม่ได้มีเด็กๆอะไรวิ่งเล่นนะครับนะก็เลยทำห่างๆซะนะครับในที่นี้นะครับนะใช้เหล็กขนาด1x2นะครับนะเป็นตัวราวนะครับส่วนเหล็กที่มากั้นนะครับนะกั้นนั่นนะครับใช้เหล็กขนาดนิ้วคูณนิ้วนะครับนะหรือใครจะใช้3/4ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเลยนะครับนะถ้า3/4ก็จะประหยัดไปอีกประมาณสักเกือบร้อยนะครับนะนิ้วคูณนิ้วก็แพงขึ้นมานิดนึงนะครับนะก็วิธีหาระดับทำราวก็คือใช้เลเซอร์นะครับนะเลเซอร์ยิงเลยครับนะเลเซอร์จัดระดับนะครับนะดูหัวดูท้ายนะครับให้มันเท่ากันนะเสร็จแล้วเราก็ยิงเลเซอร์ไว้เลยครับโดยใช้ตัวแคมนะครับยึดเอาไว้นะฮะแคมคาดเอาไว้นะครับจากนั้นนะครับนะทำการเชื่อมนะครับนะเชื่อมแต้มไว้ก่อนเลยนะครับถ้ากลัวทะลุกลัวอะไรนะครับนะแต้มยกครับนะมันจะไม่ทะลุแต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับนะเนื่องจากว่าพื้นเราเป็นไม้นะครับถ้าเชื่อมลงไปไม่ดีนะครับนะสะเก็ดไอ้รอยเชื่อมนะครับมันจะกระเด็นไปโดนไม้นะครับนะก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับทางที่ดีเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับเอาผ้าชุบน้ำครับนะผ้าชุบน้ำหรือผ้ากระสอบนะครับกระสอบป่านเนี่ยนะครับชุบน้ำนะเสร็จแล้วมาวางไว้นะครับนะสังเกตดูนะครับสะเก็ดไฟมันจะกระเด็นนะครับนะถ้าเราไม่อยู่หน้างานนะครับหรือว่าเชื่อมเสร็จแล้วอาจจะกลับบ้านนะครับนะแล้วพรุ่งนี้มาทำต่ออะไรเงี้ยนะครับไม่มีใครอยู่นะก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับไฟมันอาจจะไม่ติดในทันทีนะค่อยๆติดนะครับนะพอค่อยๆติดปั๊บกลางดึกมันอาจจะไหม้เกรียมเลยก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับนะแต่ผมเพลินว่าอยู่หน้างานเลยนะครับนะอยู่ในบ้านหลังนี้เลยนะครับก็คงไม่เป็นไรนะครับนะก็ประมาทนิดนึงนะครับนะไม่ได้เอาผ้าชุบน้ำรองนะครับนะเสร็จแล้วนะครับใช้เหล็กนะครับนะเหล็กตัดเป็นลูกกรงนะครับนะตรงนี้จะใช้ได้ตั้งแต่ครึ่งนิ้วเลยครับครึ่งนิ้ว3/4 1 นิ้วแล้วแต่สะดวกเลยนะครับนะครับก็มาวัดแล้วก็เอาแคมนะครับยึดเอาไว้เหมือนเดิมนะครับจากนั้นกำหนดระยะนะครับระยะห่างนะครับเอาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะห่างเท่าไหร่จะวางลูกกรงยังไงนะครับนะเขาก็หาระยะเสร็จแล้วก็วัดมาร์กเอาไว้นะครับมาร์กเอาไว้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ทำการเชื่อมเชื่อมแต้มไว้ก่อนนะครับการทำงานเนี่ยต้องเชื่อมแต้มไว้นะเสร็จแล้วค่อยนั่นนะครับค่อยมาเชื่อมเก็บซ้ำอีกทีนึงนะครับก็แต้มไว้นะครับแต้มไว้ทำไมนะครับทำไมไม่เชื่อมไม่เสร็จเลยทีเดียวนะก็คือว่าเผื่อแก้ไขนะครับนะเผื่อเราแก้ไขนะเราก็จะได้ไม่ลื้อลำบากนะครับไม่งั้นมันจะลื้อลำบากมากเลยนะครับถ้าเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะถ้าเชื่อมแต้มไว้ก็แค่เอาหินเจียตัดออกนิดเดียวก็เสร็จแล้วครับสามารถแก้ไขได้แล้วนะแต้มเอาไว้นิดๆนะครับเสร็จแล้ววางลูกกรงเสริมเลยนะครับนะตัวเสริมนะในที่นี้เนี่ยผมวางเป็น3ตัวนะครับก็วางเป็นซี่ไว้นะครับนะก็อย่างที่บอกแหละครับว่าบ้านเราไม่มีเด็กนะก็เลยไม่ต้องกังวลเรื่องเด็กจะมุดหล่นลงไปได้นะครับนะแต่ถ้าบ้านใครมีเด็กนะครับวางแนะนำว่าวางทีเลยนะครับนะกันไว้ดีกว่าแก้ครับนะถ้าเกิดเด็กพลาดพลั้งล่วงลงไปนี่เป็นเรื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นวางตรงนี้เนี่ยวางเอาให้ระยะที่หัวเขารอดไม่ได้นะครับเพราะธรรมชาติของเด็กแล้วมักจะหัวรอดเข้าไปก่อนนะถ้าหัวไปไม่ได้แล้วก็โอเคครับนะจบนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยๆเชื่อมไปเลยครับเชื่อมไปทีละตัวเลยนะส่วนไหนที่มันขาดนะครับนะเราก็สามารถเอาลวดเชื่อมแก๊สเนี่ยนะครับนะลวดเชื่อมเหล็กแก๊สนะครับนะเขาจะมีลวดเชื่อมแก๊สนะฮะ
เอาไว้เติมนะครับเอาไว้เติมจุดที่มันขาดได้นะครับนะก็บางครั้งนะครับนะมันตัดเหล็กมายังไงมันก็มีผิดพลาดกันได้บ้างแหละครับนะฮะตัดมาแหว่งมั่งอะไรมั่งนะครับนะยิ่งถ้าตัวไอหินเจียเก่าๆแล้วนะครับมันจะตัดไม่ค่อยตรงนะพอตัดแล้วมันก็เบี้ยวนะครับพอเบี้ยวเสร็จก็ไม่ต้องมาเติมนะครับนะนะครับเสร็จแล้วก็ทาสีครับผมสีตัวนี้เป็นสีตัวกระทิงนะครับนะใช้ได้ดีเลยนะครับนะแห้งเร็วนะครับแต่ว่ามันจะเป็นสีดำด้านนะครับนะฮะก็ดำด้านก็บางครั้งก็มันมีข้อเสียตรงที่มันอมฝุ่นนะครับฝุ่นจะติดง่ายมากนะเวลามันแห้งแล้วก็ถึงแห้งแล้วก็เป็นฝุ่นนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าไงก็ลองไปทำกันดูนะครับขอบคุณครับ